คือมันเป็นหนี้อ่ะทุกคนแล้วพลอยก็แบบว่าเฮ้ยมันต้องทำยังไงจะหาเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบคิดเพราะพลอยคือรู้สึกเป็นหนี้แล้วเป็นหนี้ครั้งแรกในชีวิตด้วยอ่ะทุกคนคะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพลอยจะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำธุรกิจของพลอยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นแบบวันแรกที่พลอยทำธุรกิจตัวแรกเลยนะคะว่าเริ่มต้นทำได้ยังไงแล้วก็มันคืออะไรทำอะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวแบบว่าในคลิปนี้พลอยจะแชร์แบบหมดเปลือกเลยเพราะพลอยรู้สึกว่าการแชร์เนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนมากเลยนะคะเพราะว่าตัวพลอยเองตั้งแต่ก่อนมาทำธุรกิจพลอยคิดว่าการทำธุรกิจมันจะต้องใช้เงินเยอะใช้คอนเน็กชันใช้แบบต้องอายุเยอะแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของพลอยคือกลับกันจากนั้นหมดเลยนะคะคือธุรกิจแรกที่พลอยเริ่มไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ด้วยนะคือพลอยเริ่มต้นจากติดลบคือติดลบจริงๆนะคะเริ่มต้นตอนอายุประมาณ20แบบนิดๆคือ21 22อะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ตอนนั้นมันเริ่มต้นแบบตลกมากทุกคนอันนี้เล่าแบบจริงๆเลยนะแชร์เลยตอนนั้นพลอยอกหักใช่ไหมอกหักจากแบบเลิกกับแฟนใช่ไหมคะแล้วทีนี้แบบก็เศร้ามากแบบเป็นการแบบเลิกครั้งที่แบบยิ่งใหญ่ของพลอยมากแล้วทีนี้แบบเพื่อนที่สนิทกับพลอยก็แบบบอกว่าเฮ้ยแกเราต้องแบบออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชวนพลอยบอกว่าพลอยไปเกาหลีกันอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวแล้วทีเนี้ยพลอยบอกเฮ้ยคือไปไม่ได้ไม่มีตังค์ตอนนั้นคือแบบได้เงินจากที่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าใช้หมดตลอดทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่มีเงินเก็บอยู่แล้วจะไปเกาหลียังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆนะทุกคนแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยแกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแบบออกให้ก่อนแล้วเดี๋ยวแบบแกค่อยแบบมาหามาคืนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นพลอยยังไม่เคยหาเงินมาก่อนในชีวิตเลยนะทุกคนคือแบบใช้เงินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็บอกว่าไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบเพื่อนก็จ่ายตังค์ให้ก่อนนะคะตอนนั้นจ่ายไปแบบ8,900ค่าทัวร์มันเป็นเหมือนแบบทัวร์ไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปกับเพื่อนนะคะในครั้งนั้นตอนกลับมาแล้วเราก็รู้สึกถึงความแบบคือมันเป็นหนี้ทุกคนแล้วพลอยก็แบบว่าเฮ้ยมันต้องทำยังไงจะหาเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบคิดเพราะพลอยคือรู้สึกเป็นหนี้แล้วเป็นหนี้ครั้งแรกในชีวิตด้วยก็ทำไงดีพลอยไม่อยากเป็นหนี้นานมันรู้สึกแบบอึดอัดมากไม่รู้แบบใครเคยเป็นหนี้ไหมแล้วตอนนั้นมันยังเด็กมากแล้วเราแบบเงิน8,900จะหามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ทีนี้พลอยก็เลยแบบโอเคแต่คิดแล้วว่ายังไงเราก็ต้องได้ตังค์คือเราต้องเอาตังค์มาคืนเพื่อนให้ได้แล้วแบบให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยพลอยก็เลยเริ่มมองหาของรอบตัวทุกคนรู้ป่ะคือพลอยสามารถหาเงิน8,900ในวัยที่ไม่เคยหาเงินได้เลยภายในแบบไม่เกิน1อาทิตย์แล้วก็คือคืนเพื่อนหมดเลยในแบบ1อาทิตย์นั้นเดี๋ยวพลอยจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นพลอยทำยังไงนะคะพลอยก็มองแล้วว่ารอบตัวพลอยมีทรัพยากรอะไรบ้างที่แบบว่าพลอยจะเอาไปขายได้คือมันเป็นการคิดแบบเด็กๆทุกคนคือแบบมันต้องเอาของไปขายใช่ป่ะแล้วแบบเราจะได้ตังค์กลับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นคนแบบไม่ชอบความเหนื่อยยากหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าวิธีไหนมันจะสะดวกสบายกับเราที่สุดใช่ไหมคะพลอยก็แบบงั้นขายของแบบทางอินเทอร์เน็ตแล้วกันแบบตอนนั้นเล่น IG อยู่ก็แบบขายทาง IG แล้วแบบขายอะไรตอนนั้นก็คือแบบเราเรียนอยู่ประมาณน่าจะปี3ปี2ปี3อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มันจะมีหนังสือค่ะคือเริ่มต้นเลยคือจะเป็นหนังสือมือ2เพราะว่าพลอยค่ะเรียนจบม.ปลายแล้วใช่ป่ะแล้วตอนม.ปลายเราอ่านหนังสือเยอะมากแล้วมันจะมีแบบหนังสือแบบฝึกหัดอะไรอย่างเงี้ยคือเหลือเต็มบ้านแบบคือตอนเด็กเป็นเด็กเนิร์ดไงก็คือจะแบบเรียนหนังสืออย่างเดียวแล้วคือแบบฝึกหัดแบบเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ใช้แล้วใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่างั้นเราลองเอาอันนั้นมาขายคือเริ่มต้นจากการขายของตัวเองก่อนอะไรเงี้ยก็เอาหนังสือพวกแบบฝึกหัดอย่างเงี้ยมาถ่ายรูปแล้วก็แบบโพสต์ใน IG ทีเนี้ยพลอยก็เริ่มแบบเฮ้ยทำยังไงให้มันขายได้คือ IG เราเริ่มจาก IG จากศูนย์เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยไปตาม IG ที่เขาขายหนังสือมือ2ค่ะแล้วก็นั่งกด follow คนที่แบบไป follow IG อันนั้นfollow แล้วก็ถ่ายรูปลง IG เราอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันก็เริ่มขายได้ทุกคนคือแบบขายแล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมมันแบบเริ่มขายได้ทีนี้มันก็จะมีบางเล่มที่แบบเฮ้ยของพลอยคือได้มรดกตกทอดมาจากแบบรุ่นแบบพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นหนังสือที่มันไม่มีแล้วในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบข้อสอบ entrance คือของเรามันจะเป็นยุคแบบแกดแพดแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพลอยก็บอกว่าเฮ้ยเล่มเนี้ยมันเป็นยุค entrance เลยนะเป็นข้อสอบ entrance ก็คือโพสต์ไปปุ๊บเฮ้ยคนอยากได้หลายคนมากปรากฏว่าพลอยก็เอาไปถ่ายเอกสารคือก็เริ่ม
แบบเอาไปถ่ายเอกสารแล้วก็แบบได้ตังค์เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจากหนังสือเล่มเดียวทีนี้ขายไปจนแบบหมดแล้วอ่ะหนังสือตัวเองหมดแล้วตอนนั้นก็คือได้ตังค์คืนเพื่อนแล้วนะคะแบบเริ่มต้นอันนั้นคือแบบหลายพันแบบใกล้แบบเป็นหมื่นอ่ะใกล้ๆหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบโอเคงั้นไปหาหนังสือของเพื่อนเพราะว่าแบบรุ่นของพลอยก็คือมันเป็นรุ่นที่ไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าแบบเข้ามหาลัยอะไรกันหมดแล้วพลอยก็แบบโพสต์ใน Facebook พลอยว่ามีใครแบบว่าอยากขายหนังสือแบบฝึกหัดม.ปลายอะไรอย่างนี้บ้างทีเนี้ยเพื่อนอ่ะก็แบบเฮ้ยเรามีเดี๋ยวฝากขายพลอยก็ไปเอาหนังสือของเพื่อนอ่ะมาขายแล้วก็แบบให้เงินเพื่อนไปแบบตามที่เพื่อนแบบอยากได้แล้วเราก็แบ่งกำไรแบบมาไว้ที่ตัวเองอย่างเงี้ยอันนั้นก็เริ่มขายแล้วก็เริ่มแบบไปซื้อหนังสืออย่างอื่นมาขายด้วยเช่นแบบว่าหนังสือแบบนิยายหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มขายอันนั้นอ่ะก็เป็นธุรกิจตัวแรกของพลอยนะคะในวันที่เริ่มต้นจากแบบติดลบพลอยก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยการหาเงินมันแบบมันสนุกมากอ่ะแล้วแบบมันก็ไม่ยากขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็คือเป็นธุรกิจแรกนะคะแล้วก็เดี๋ยวพลอยจะเล่าให้ฟังเรื่องธุรกิจแบบตัวที่2ที่3ที่4เพราะว่าพลอยทำมาหลายอย่างมากเลยทุกคนคือแบบกว่าจะมาถึงวันนี้คือแบบเราเริ่มมาตั้งแต่ตอนอายุ20กว่าแล้วอะไรแบบเนี้ยก็มาถึงธุรกิจตัวที่2ของพลอยนะคะก็เริ่มต้นตอนที่พลอยไปเรียนป.โทที่ญี่ปุ่นนะคะก็ตอนนั้นมันก็ค่อนข้างว่างด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากหาตังค์แบบทำอะไรดีในช่วงตอนนั้นนะคะพลอยก็ดูของรอบตัวอีกแหละแล้วก็ดูทรัพยากรที่ตัวเองมีว่าตอนนั้นเราแบบมีข้อได้เปรียบอะไรยังไงบ้างเราสามารถทำอะไรได้บ้างในจังหวะนั้นนะคะทีนี้พลอยก็เลยรับพรีออเดอร์ของที่ญี่ปุ่นนะคะคือตอนแรกเราก็คือแค่พรีออเดอร์แบบไม่จริงจังคือพลอยแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวเราหาตังค์เล่นๆแบบว่าสักหลักพันหลักอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบเพราะว่าพลอยตอนที่เรียนได้ทุนแล้วก็คือได้เงินรายเดือนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อยากหาเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ยพลอยก็เริ่มแบบถ่ายรูปของที่อยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็โพสต์ลง Facebook ตัวเองปุ๊บเฮ้ยคือเพื่อนเริ่มมาสั่งแล้วเราก็เริ่มดูแล้วเฮ้ยอะไรที่เพื่อนสั่งเยอะใช่ปะช่วงนั้นมันก็จะฮิตอะไรแบบโฟมของไอวิปโฟมอะค่ะแล้วก็พวกวิตามิน DSC โอ้โหอันนี้คือแบบเยอะมากแล้วก็พลอยก็เฮ้ยมันเป็นแบบเฮ้ยเริ่มทำได้คือพลอยก็เริ่มทีของทำแบบถ่ายรูปเพื่อนสั่งของอะไรเงี้ยพลอยก็เดินซื้อให้ใช่ไหมแล้วทีนี้พลอยก็เฮ้ยงั้นเราก็เพิ่มตลาดพลอยก็เลยไปทำใน IG เหมือนเดิมนะคะคือเริ่มมีคนสั่งของใน IG แล้วก็ทำแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันเป็นยุคแบบแรกๆที่แบบว่า IG แบบคนเริ่มซื้อขายกันใน IG อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพลอยก็ได้ออเดอร์แบบเยอะมากเนี่ยลองดูรูปนะคะอินเสิร์ตให้ดูคือแบบขายแบบนี้เลยจริงๆนะแล้วก็ตอนนั้นนะคะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยก็เป็นคนขี้เกียจ คือแบบชอบหาเงินแต่ก็เป็นคนขี้เกียจงอกไหมในช่วงแค่แบบรอบแรกอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบว่าเดินออกไปซื้อที่ร้านใช่ไหมแล้วก็เริ่มอยู่ญี่ปุ่นไปสักแบบ 3-4 เดือนเริ่มรู้แล้วโอเคเราสั่งผ่าน Amazon นะคะทุกคนก็คือแบบพลอยก็คือสั่งจาก Amazon แบบนั่งจิ้มในคอมอย่างเงี้ยของก็มาส่งที่หน้าหอเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แพ็คกลับไทยนะคะคือแบบทำแบบตลกมากมันเริ่มต้นจากแบบไม่ได้ต้องอะไรยิ่งใหญ่อลังการพลอยไม่ได้ใช้ทุนเลยอันนั้นคือธุรกิจแรกคือเริ่มต้นจากติดลบใช่ไหมอันนี้คือแบบเริ่มต้นจากศูนย์ 0 บาทจริงๆแล้วก็ช่วงนั้นคือพลอยก็กลับไทยบ่อยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำได้หลายรอบคือทุกคนรู้ป่ะคือธุรกิจนั้นคือได้เงินกำไรแบบเป็นหลักหมื่นคือหลายหมื่นแบบแต่ละรอบอะไรเงี้ยแล้วพลอยก็แบบว่าเฮ้ย เป็นการหาเงินตั้งแต่แบบยังสมัยยังเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มแบบสนุกกับการหาเงินแล้วนะคะนั่นก็คือธุรกิจตัวที่2ของพลอยเนาะและก็มาพบกับธุรกิจตัวที่3ของพลอยนะคะธุรกิจตัวนี้นะคะก็เริ่มตอนที่พลอยเรียนอยู่ป.โทปี2นะคะช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเราว่างสุดๆเลยคือทุกคนแบบว่าอาจจะคิดว่าเฮ้ยการเรียนป.โทมันแบบเฮ้ยเรียนหนักอะไรใดๆมากนะคือแต่ว่าคณะของพลอยจะเรียนกับพวกผู้บริหารแล้วก็แบบว่าพวกพนักงานบริษัทอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคอร์สแบบว่าวิศวะที่เรียนแบบบริหารอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เริ่มแบบว่างเกินไปแล้วไม่สนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พลอยก็คืออันเนี้ยมันเป็นจังหวะที่โชคดีจริงๆนะทุกคนอันนี้มันเป็นขอขึ้นแบบคือขึ้นแบบว่าแนะนำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะในตอนนี้ คือมันเป็นเรื่องของจังหวะแล้วก็โชคชะตาจริงๆพลอยว่าธุรกิจตัวนี้ของพลอยนะคะคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงวันเกิดพลอยมันเป็นช่วงต้นปีของตอนที่เรียนป.โทอยู่นะคะพลอยก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่วัดแห่งหนึ่งแบบว่าเหมือนคนเขาซื้อตั๋วไว้แล้วก็คือเขาไม่ได้ไปแล้วเขาบอกว่างั้นพลอยไปไหมแบบเอาตั๋วนี้ไปมันเหมือนเป็นทัวร์อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นวัดที่อยู่บนภูเขาทีเนี้ยพลอยก็ไปแบบวันเกิดตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วพลอยก็ขึ้นไปบนวัดใช่ไหมคะทีเนี้ยพ
พอยอะก็ไปดูคือที่ญี่ปุ่นนะมันจะมีขายเครื่องรางใช่ไหมคือเขาเรียกที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโอมาโมรินะคะพอยอะก็ไปดูตรงร้านโอมาโมริของที่วัดนั้นค่ะแล้วทีเนี้ยมันก็มีแบบเครื่องรางอันนึงอันนั้นจริงๆเลยนะคืองงมากเหมือนกันแต่ให้พูดตอนนี้ก็คือเชื่อไหมคือแบบ 100% เลยคือมันเป็นเครื่องรางแบบการเงินนะคะก็เป็นสีเหลืองทองคือมันเด้งออกมาทุกคนคือพอยไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงคือมันก็เห็นเป็นภาพแบบเครื่องรางอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ไอตัวเนี้ยมันแบบมันเด้งออกมาเลยทีเนี้ยพอยก็เลยแบบว่าพอยต้องซื้อตัวเนี้ยพอยอยากได้มาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพอยก็เคยซื้อเครื่องรางตัวนี้นะคะแล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็คือผ่านไปประมาณแบบอาทิตย์นึงตั้งแต่เราพกเครื่องรางเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเงินเราเข้าทุกวันเลยช่วงนั้นคือเหมือนแบบว่าเข้าจากที่ขายเครื่องสำอางด้วยตอนนั้นเขาก็ยังขายอยู่เนาะแล้วก็เข้าจากแบบทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็เข้าจากแบบทำอะไรหลายๆอย่างมากได้โอกาสดีๆหลายๆอย่างมากทีนี้พลอยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะจริงแล้วมันแปลกมากจริงๆนะทุกคนธุรกิจตัวนี้ของพลอยทีเนี้ยพลอยก็เลยเอาตัวเครื่องรางที่พลอยซื้อมาค่ะเครื่องรางการเงินอันเนี้ยไปโพสต์ใน Facebook เพื่อนตัวเองแล้ว บอกว่าเฮ้ยเนี่ยพลอยตั้งแต่ได้มาคือได้เงินเข้าทุกวันเลย1 อาทิตย์คือ7 วันทุกวันเลยจริงๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เพื่อนก็มาสั่งซื้อ25 ชิ้นพลอยจำได้เลยคือเพื่อนบอกเฮ้ยเอาด้วยอะไรเงี้ยพลอยก็เลยเอา25 ชิ้นเนี้ยกลับไทยไปแล้วก็ส่งให้เพื่อนแล้วทุกคนเชื่อไหมคือใน25 ชิ้นเนี้ยค่ะมีเพื่อนกลับมารีวิวให้พลอย20 ชิ้น คืองงมากแล้วทีเนี้ยพลอยก็แบบว่าเฮ้ยจริงแล้วเหรอแบบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยทีนี้พลอยก็เลยแบบว่าเอาอีตัวรีวิวตัวเนี้ยค่ะไปทำใน IG พลอยก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะลองขายดูน่าจะลองแชร์ให้คนอื่นดูแต่ตอนนั้นคือไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินขนาดนั้นนะสำหรับธุรกิจตัวนี้นะคะนี้จริงๆเลยแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเราแชร์ให้คนอื่นเขาอาจจะแบบได้โชคดีเหมือนเพื่อนพลอยด้วยอะไรประมาณเนี้ยทีเนี้ยพลอยก็เลยเอาเครื่องรางไปโพสใน IG นะคะทุกคนแล้วคือแบบเชื่อไหมจนแบบตั้งแต่โพสต์แรกๆเลยแล้วก็คือคนสั่งซื้อแบบรอบแรกๆแบบ40-50 ชิ้นเลยอย่างเงี้ยคือพลอยตกใจมากจนถึงวันนี้คือมีคนมารีวิวแบบ300 กว่าเรื่องแล้วแล้วพลอยก็งงมากแล้วก็คือพลอยซื้อเครื่องรางมาทีนึงแบบเป็นกล่องเลยค่ะแบบว่าเป็นกล่องแบบ100 ชิ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูไปซื้อที่วัดจนแบบคนที่วัดตกใจแบบเอาไปทำอะไรเหรอ แบบว่าตั้งแต่ขายมาไม่เคยมีคนแบบมาซื้อเยอะขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยพลอยก็เลยมีชื่อ IG ของพลอยนะชื่อว่า Wish Play Love ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะยังขายอยู่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนาะแล้วก็ยังขายดีอยู่นะคะคือพลอยก็งงมากว่าธุรกิจตัวนี้มันเริ่มมาแบบงงแต่ว่าเชื่อไหมคือแบบพลอยได้เงินแบบว่าเป็นหลักแสนจากการขายเครื่องรางอันนั้นคือมันแบบมันงงมากคือบางอย่างคือเราขายแบบว่าไม่ได้ตั้งใจขายอันนั้นงงจริงๆนะคะแล้วก็จนถึงวันนี้ก็ยังแบบทำเงินให้พลอยอยู่แล้วมันเป็นตัวที่พลอยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าตอนช่วงที่พลอยเรียนที่ญี่ปุ่นมันช่วงเริ่มขายไปสักพักที่มันขายดีแบบดีมากๆแล้วพลอยก็เริ่มทำไม่ไหวใช่ไหมคะเพราะว่าพลอยจะทำthesisด้วยตอนนั้นที่แบบกำลังจะเรียนจบทีเนี้ยพลอยก็เลยจ้างคนที่ไทยค่ะเป็นแบบน้องแบบตอนนั้นให้เป็นเลขาพลอยที่เขาช่วยทำหลายๆอย่างก็คือนั่งแพ็คของนั่งตอบลูกค้าให้นั่งแบบเรียงนับสต็อกทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ยให้พลอยก็จ้างน้องเขาที่ไทยแบบ1 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แพ็คของส่งให้ลูกค้าที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นคือแบบก็เงินเข้าโดยที่พลอยไม่ได้ต้องทำอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าใน IG ก็คือไปเรื่อยๆใน Facebook ก็มีเพจนะคะยังไงก็เนี่ยตัวเนี้ยพลอยก็ยังทำอยู่เนี้ยเป็นธุรกิจตัวที่3ของพลอยนะคะที่แบบยังสร้างรายได้ให้พลอยอยู่พลอยก็ยังทำอยู่แต่ตัว Pre-order ตัวเนี้ยคือมันต้องจบเพราะว่าพลอยกลับมาอยู่ไทยแล้วเนาะก็คือแบบมันทำลำบากมากแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถแบบเอาของมาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นแบบธุรกิจตัวที่3ของพลอยนะคะทุกคนคะแล้วก็มาพบกับธุรกิจ Climax ของพลอยนะคะก็คือธุรกิจตัวที่4ตัวที่พลอยกำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะก็คือตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยพลอยก็คือตอนนี้กลับมาจากที่ญี่ปุ่นแล้วเนาะแล้วก็คือตอนกลับมาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีตัวนี้เดี๋ยวขอเล่ายาวนิดนึงเพราะว่ามันมีแบบสตอรี่เยอะมากแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดแบ่งปันให้ทุกคนมันจะมีประโยชน์กับทุกคนมากเลยนะคะพลอยก็กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ยังแบงค์อยู่ฉันต้องทำอะไรประมาณนี้พลอยก็ไปสมัครงานที่บริษัทญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ไปเป็นเซลล์ทีเนี้ยพลอยก็เป็นเซลล์สำหรับดูแลต่างประเทศอะไรประมาณนี้ดูแลที่เวียดนามนะคะพลอยก็ทำเป็นเซลล์ไปได้ 4-5 เดือนมั้งแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ตัวเราเองเลยเรารู้สึกว่าพลอยไม่ชอบการที่ต้องตื่นเช้าแล้วก็ต้องเข้างานออกงานแล้วคือแบบช่วงเวลาระหว่างวันเราก็คือต้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็คือทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยอะไรเงี้ยทั้งที่พลอยรู้สึกว่าคืองานพลอยก็เสร็จแล้วแล้วคือมันก็ทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้แล้วพลอยรู้สึกว่ามันเสียเวลาชีวิตมากเพราะพลอยยังอยากทำอย่างอื่นแบบหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้มัน
มันก็เริ่มแบบกดดันมากจนสุดท้ายคือพลอยแบบไม่ไหวแล้วจริงๆพลอยก็เลยแบบโอเคตัดสินใจแบบลาออกคือตอนนั้นเงินเดือนพลอยเยอะมากด้วยนะคะแบบว่าเป็นเงินเดือนแรกก็คือใกล้ๆ40,000ต่อเดือนทีเนี้ยพลอยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สนุกมันไม่ใช่ตัวเราสุดๆเลยพลอยก็เลยไม่ลังเลเลยที่จะตัดสินใจลาออกตอนนั้นตอนลาออกยังไม่รู้เลยนะว่าจะทำอะไรแต่ก็คือแบบบอกแล้วว่ามันอยู่ไม่ไหวมันทุกอย่างมันกดดันมันล้างตัวเองไว้แล้วมันรู้สึกว่าไปดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยพลอยก็ตัดสินใจลาออกแล้วพลอยก็บอกกับตัวเองตั้งแต่วันที่ลาออกเลยงั้นฉันตัดสินใจว่าฉันจะเป็นนักธุรกิจแล้วถ้าเป็นนักธุรกิจจะต้องเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคือไม่ใช่นักธุรกิจที่แบบหลอกตัวเองว่าฉันทำธุรกิจนะแต่ทำลอยๆแล้วก็คือไม่ได้ตังค์อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ใช้เงินพ่อแม่หรืออะไรประมาณเนี้ยแต่คือพลอยต้องแบบทำตัวเองให้ได้เงินให้ได้ต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ตอนนั้นอายุ26ลาออกมาปุ๊บแล้วช่วงที่กำลังแบบว่ายื่นใบลาออกแล้วค่ะแล้วก็จะมีเวลาอยู่ประมาณแบบตอนนั้นพลอยทำอยู่แค่อีกไม่นานไม่เกิน1 อาทิตย์แล้วก็คือได้ออกเลยเพราะว่างานของพลอยคือสามารถ transfer ให้คนอื่นต่อได้เลยเพราะว่าน้องคนใหม่ที่เขาเข้ามาเขาเหมือนเป็นเซลล์ international เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบถือเป็นจังหวะที่โชคดีมากเลยนะคะแล้วพลอยก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยฉันต้องทำอะไรดีเพื่อที่จะให้ได้เงินอะไรประมาณเนี้ยทีนี้พลอยก็นั่งคิดไปเรื่อยๆระหว่างที่แบบทำงานอยู่ วันท้ายๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะทีนี้วันที่ลาออกมาเลยอะค่ะวันแรกพลอยเริ่มต้นทำงานเลยนะคือหม่าม้าบอกพลอยว่าเฮ้ยพลอยไม่เป็นไรกลับบ้านก่อนก็ได้แล้วก็แบบว่าพักก่อนแล้วก็ยังไม่ต้องทำอะไรก่อนก็ได้แบบอยู่ที่บ้านสักแบบเดือน2 เดือนแล้วค่อยแบบเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่พลอยรู้สึกว่าแบบไม่ได้คือเสียเวลามากแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องออกมาทำงานแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็วันแรกที่พลอยออกมาเลยคือตอนนั้นเริ่มได้ไอเดียแล้วว่าต้องทำอะไรที่เป็นแฟรนไชส์เพราะว่าพลอยรู้สึกว่าการที่ทำเป็นแฟรนไชส์มันเหมือนแบบการทำงานแค่ครั้งเดียวค่ะแล้วก็ดูพิเคททุกอย่างทำระบบให้ดีแล้วก็เราจะสามารถได้เงินเพิ่มขึ้นจากไม่ใช่แค่การทำงานแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยเริ่มคิดให้มันเป็นระบบมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ตอนนั้นที่มันมาเป็นชานมไข่มุกได้ค่ะเพราะว่าตอนแรกเขาจะทำเครื่องดื่มปั่นแล้วทีเนี้ยการทำเครื่องดื่มปั่นมันเหมือนมันต้องมีที่ซิงค์ล้างน้ำต้องมีเครื่องปั่นต้องมีอะไรแบบอุปกรณ์หลายอย่างที่ลำบากมากคือจริงๆพลอยเป็นคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มมากชอบดื่มน้ำหวานมากแล้วพลอยก็ชอบชาที่เป็นแบบไฮทีคือมันคือแบบเป็นแพชชั่นของพลอยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพลอยก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเป็นชานมไข่มุกเพราะว่ามันสามารถพรีแพร์ทุกอย่างมาได้แล้วก็คือขายหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยได้เลยใช่ไหมคะทีนี้พลอยก็เลยแบบว่าโอเคพยายามรวบรวมข้อมูลทุกอย่างว่ามันต้องเป็นชานมไข่มุกนะแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็เริ่มแบบว่าหาข้อมูลแล้วก็ตอนช่วงนั้นพลอยนั่งสมาธิเยอะมากด้วยคือแบบว่าเรารู้สึกว่ามันต้องสงบสติอารมณ์มากๆแล้วก็ใช้แบบพลังงานหลายอย่างมากเพราะว่าตอนนั้นพลอยทำงานคนเดียวนะคะคือออกมาแล้วทำงานคนเดียวจริงๆแล้วก็แบบไม่มีเงินจ้างคนอื่นอยู่แล้วเงินเดือนที่มาจากที่ทำงานอย่างเงี้ยก็ได้มาก้อนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะพลอยก็เริ่มคิดเริ่มออกแบบแพ็กเกจจิ้งเริ่มติดต่อซัพพลายเออร์เพื่อนำของมาทดลองจากประเทศต่างๆอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็เริ่มติดต่อเริ่มออกแบบพลอยทำเองหมดเลยนะทุกคนถ้าเกิดย้อนกลับไปดูนะคะของชานมไข่มุกของพลอยคือยี่ห้อทีอินทุกคนรู้อยู่แล้วพลอยก็เริ่มออกแบบเองติดต่อซัพพลายเออร์เองออกแบบตู้คีออสเองคุยกับช่างเองคุยกับวิศวะเองคุมก่อสร้างเองทดลองสูตรเองคือแบบตอนนั้นบ้านพลอยที่พลอยทำงานที่สุพรรณคือหมายถึงว่าเริ่มทำทุกอย่างที่สุพรรณเพราะว่าที่บ้านพลอยพ่อแม่ค่ะอยู่ที่สุพรรณบุรีใช่ไหมคะพลอยก็มีบ้าน2 หลังทีเนี้ยป๊าป๊าหม่าม้าก็อยู่บ้านหลังข้างในพลอยก็แอบออกมาทำงานที่บ้านหลังข้างนอกอย่างเงี้ยพลอยก็นั่งทำงานแบบทั้งวันทั้งคืนแบบตรงนั้นเลยคือปิดห้องแบบไม่คุยกับใครไม่อะไรเงี้ยคือในห้องก็จะมีกระดานอยู่กระดานหนึ่งพลอยก็จดเขียนทุกอย่างเพราะรู้สึกว่ามันต้องใช้พลังงานแล้วก็ต้องใช้โฟกัสมากอะไรประมาณเนี้ยทีนี้พลอยก็เริ่มทำทุกอย่างจนสามารถเปิดร้านแรกได้โดยที่พลอยทำคนเดียวทุกอย่างเลยนะคะใน25 วัน wow. คือพลอยทำทุกอย่างคนเดียวจน25 วันพลอยกำหนดเปิดร้านเลยตั้งแต่วันแรกพลอยกำหนดเปิดร้านแล้วพลอยจะเปิดวันนี้ไม่รู้แหละพลอยจะเปิดวันนี้แล้วก็สามารถทำทุกอย่างเสร็จได้ภายใน25 วันนั้นนะคะแล้วก็ทีนี้พลอยก็เริ่มเปิดขายวันแรกตอนที่เปิดขายวันแรกคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องทำแฟรนไชส์แล้วเราก็คิดระบบไปด้วยตอนระหว่างที่เราทำอยู่ตอนนั้นพลอยคิดหลายอย่างมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เปิดร้านพลอยร้านเดียวเราจะทำยังไงให้คนมาซื้อเราจะทำยังไงให้ซื้อหน้าร้านด้วยทำไงให้คนมาซื้อแฟรนไชส์ด้วย
ด้วยอะไรประมาณนี้ทีนี้ตอนที่เปิดร้านสาขาแรกอะค่ะก็วันแรกที่เปิดอะหัวใจแบบเต้นมากแบบตื่นเต้นแบบคุยกับมาม่าแบบว่ามาม่าแล้วถ้ามันขายไม่ได้ล่ะคือบอกแบบพูดแบบนี้เลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือตอนที่อันนั้นมันเป็นแบบอันแรกที่พลอยจับต้องเป็นของจับต้องปกติพลอยจะทำของที่เป็นออนไลน์อะไรประมาณนี้ใช่ปะอันนี้คือเป็นของที่แบบเคยเป็นร้านจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ตอนวันที่พลอยเอาแบบออกแบบร้านอะที่มันเป็นทรงแบบตู้เพราะว่าพลอยอยากให้มันออกแบบให้มันเป็นรูปทรงของโรงแรมแล้วก็คือการทำงานที่เป็นเหมือนโรงแรมเพราะว่าทีอินมาจากการที่รวมชาของแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาอยู่ในโรงแรมเหมือนเป็นโรงแรมชาอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของทีอินนะคะทีนี้พลอยก็แบบตู้ไปให้ช่างดูทีเนี้ยช่างเขาก็พูดกับพลอยว่าหนูแบบอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคือถ้ามันขายไม่ได้อะจะทำยังไงโอ้แล้วคือพลอยก็นั่งนึกแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกเขาว่าพี่คะแต่แบบหนูไม่เห็นภาพเลยว่าจะขายไม่ได้คือตอนนั้นมันมีความรู้สึกมั่นใจมากๆเพราะเราทำทุกอย่างเพื่อให้มันขายได้ทุกคนนึกออกปะแล้วเราก็เลยไม่เชื่อว่ามันจะขายไม่ได้เราก็เลยบอกเขาว่างั้นพี่ทำให้หนูแหละแต่ว่าหนูอะไม่คิดว่ามันจะขายไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะแล้วเราก็ให้พี่เขาทำไปทุกคนรู้ปะคือพลอยลงทุนไปในการทำทีอินทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นเลยนะ 60,000 บาทคือลงทุนด้วยเงินก้อนนั้นนะ 60,000 บาทจนเปิดร้านวันแรกคนมาซื้อแบบต่อแถวซื้อเยอะมากแบบเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอันนี้คือเป็นร้านแรกของพลอยแล้วก็เป็นวันแรกนะคะวันที่2วันที่3คนเยอะกว่าเดิมมาซื้อเยอะกว่าเดิมแล้วตอนนั้นพลอยมีพนักงาน3คนที่แบบมาช่วยพลอยขายคือขายกันไม่ทันคือมือพันแบบสุดมากคือขายดีมากๆเลยนะคะแล้วทีนี้พลอยก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันได้แบบอย่างนั้นจริงๆแล้วพลอยก็ดีใจแบบตอนนั้นคือมีความสุขมากแบบสุดยอดแล้วแบบเราดีใจมากอะไรเงี้ยแค่เป็นร้านเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าไม่ต้องขายแฟรนไชส์ได้ตอนนั้นพลอยก็ดีใจแล้วนะคะแล้วปรากฏว่าพลอยสามารถขายแฟรนไชส์ในสาขาแรกได้ใน10 วันหลังจากที่พลอยเปิดร้านที่สุพรรณบุรีสาขานั้นเนาะแล้วพลอยก็เริ่มเปิดร้านสาขาที่2ของตัวเองแล้วก็เริ่มมีแฟรนไชส์ซื้อนะคะในประมาณ3 เดือนแรกพลอยได้มา15 จังหวัดใช่แล้วก็บางจังหวัดก็มีหลายสาขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เริ่มทำตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะประมาณ1 ปีครึ่งและที่พลอยทำทีอินมานะคะแล้วก็ตอนจากวันที่ทำงานคนเดียวตอนนี้พลอยมีคนที่พลอยต้องดูแลแบบ20 กว่าคนในทุกๆเดือนนะคะที่แบบพนักงานของพลอยด้วยคนที่ทำงานร่วมกับพลอยด้วยแล้วก็ยังไม่รวมกับแฟรนไชส์ซีที่ตอนนี้พลอยมีนะคะก็มันมาถึงวันนี้ได้มันก็แบบเฮ้ยคือดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกทุกอย่างมันเป็นไปได้ทุกคนแต่จริงๆพลอยจะพูดคำนี้เลยนะพลอยจะไม่ค่อยคิดว่าเป็นไปได้แต่พลอยจะคิดว่าแล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้พลอยจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้เพราะมันเหมือนมันกวนตีนตัวเองทุกคนแบบแล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะคือแบบทำยังไงให้มันไม่ได้หรออะไรประมาณนี้เพราะว่าเราจะได้อุดรอยรั่วทั้งหมดเพื่อให้มันเกิดขึ้นนึกออกปะให้มันเกิดขึ้นแบบที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอุดรอยรั่วทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าพลอยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการทำธุรกิจครั้งนี้เป็นการทำธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตพลอยแล้วเพราะว่ามันทำแบบหลายสกิลมากๆเลยติดต่อนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างจัดระบบแฟรนไชส์ก็คือจากศูนย์เลยค่ะแล้วก็เริ่มมาจนถึงวันนี้ผิดนู่นผิดนี่แบบแก้ไขนู่นผิดแล้วแก้ไขนี่อะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงวันนี้ได้ก็แบบดีใจมากเลยนะคะพลอยก็อยากจะแบบว่าแชร์อันเนี้ยให้ทุกคนฟังว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็ในปีที่แล้วพลอยขายทีอินได้2 ล้านแก้วถ้าพลอยลองมาคูณเงินที่แบบขายเฉลี่ยประมาณแก้วละ30 บาทคือแบบพลอยสามารถทำเงินให้ทุกคนรวมกันในองค์กรได้แบบ60 ล้านบาทแล้วพลอยก็แบบเฮ้ยหาได้ขนาดนั้นได้ยังไงทุกคนแบบไปเช็คได้นะแล้วพลอยจ่ายภาษีทุกบาททุกสตางค์นะคะแบบว่ามีบัญชีแค่เล่มเดียวนะคะเป็นบัญชีที่ถูกต้องอันนี้เป็นความตั้งใจของพลอยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าเราจะทำงานเพื่อคนอื่นคือไม่ใช่ทำงานเพื่อตัวเองเพราะว่าคือพลอยคิดว่าถ้าพลอยทำงานเพื่อคนอื่นอย่างเงี้ยเพื่อประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ยพลอยจะจ่ายภาษีแบบทุกบาททุกสตางค์คือเงินของพลอยจะได้แบบไปช่วยคนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้เราก็เลยตั้งใจแล้วว่าเราจะจ่ายภาษีทุกอย่างในนี้นะคะเราตั้งใจแล้วว่าเราอยากจะแบบช่วยคนให้แบบมีงานมีแบบแฟรนไชส์แบบได้ตังค์เพิ่มขึ้นแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงวันนี้คือพลอยก็แบบดีใจมากแต่ว่าพลอยก็จะบอกทุกคนนะว่าธุรกิจของพลอยมันจะยังไม่จบเท่านี้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้พลอยอายุ27ใช่ไหมคะพลอยก็มีหลายอย่างที่พลอยยังอยากทำอยู่แล้วก็มีความตั้งใจที่แบบจะทำต่อไปในอนาคตด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่ามีคำถามหรือว่ามี
มีอะไรอยากจะแชร์กับพอยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือคอมเมนต์ถามอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะพอยแบบยินดีที่จะแชร์กับทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็อันนี้คือพอยแบบจริงใจมากแล้วบอกทุกอย่างเลยจริงๆว่าแบบมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงจากวันแรกที่พอยแบบทำธุรกิจจากติดลบกับทุกคนทั้งเป็นหนี้ด้วยอกหักด้วยอะไรเงี้ยจนมาถึงวันนี้นะคะก็น่าจะเดินทางในการทำธุรกิจมาแบบ 5-6 ปีแล้วแล้วก็เราก็มีความสุขกับการทำธุรกิจพอยรู้สึกว่าการทำธุรกิจเป็นอะไรที่มันทำให้ชีวิตพอยแบบมีความสุขที่สุดแล้วเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมีเรื่องของเวลาเข้าออกงานหรือแบบว่าเรื่องของข้อจำกัดต่างๆในการใช้ชีวิตเพราะพอยเดินทางบ่อยมากตั้งแต่พอยมาทำทีมพอยแบบจริงๆพอยเป็นคนเดินทางเยอะอยู่แล้วแล้วก็ถ้าทุกคนจะเห็นพอยจะมีคลิปtravel with CEO ทุกคนไปตามได้พอยจะเดินทางเดือนนึงอย่างต่ำเลย1 ประเทศแต่ว่ามันก็มีบางเดือนที่แบบ 4-5 ประเทศอะไรเงี้ยก็มีคือการทำธุรกิจมันทำให้พอยสามารถทำชีวิตที่พอยอยากได้แบบนั้นได้นะคะก็เลยรู้สึกขอบคุณแบบการทำธุรกิจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างทุกคนทุกสรรพสิ่งที่ทำให้ธุรกิจพอยเกิดขึ้นนะคะก็นั่นแหละทุกคนพอยก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจหรือว่าอยากจะแบบทำอะไรในชีวิตอาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายทางธุรกิจก็ได้เป้าหมายทางการศึกษาเป้าหมายทางการช่วยเหลือคนอื่นเป้าหมายทางศาสนาเป้าหมายทางสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือแบบทุกคนทำได้นะคะทำให้มันสำเร็จนะคะก็พอยเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปเนาะอยากให้พอยแชร์เรื่องอะไรนะคะส่งมาได้เลยนะเดี๋ยวพอยแบบยินดีที่จะแชร์ให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย